Enjoy สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกให้เจ้าของเที่ยวนะตามไปดูกันเลยไปเราเตรียมตัวเลยเซลงน้ำแล้วกินนารีเล่นน้ำกินนารีมากันสี่คนมีเราด้วยแล้วก็มี3 นางด้วยเปียกแล้วนมแตกบ๊ายบาย Enjoy